สวัสดีครับผมภูมิจากโซโนสลิบาร์นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมอยู่ที่มูอินแบงกอกนะครับเป็นไนท์คลับชื่อดังครับที่เป็นแฟรนไชส์มาจากเกาหลีนะครับวันนี้เขามาเปิดในไทยแล้วนะครับโซโนสลิบาร์ของเราครับได้ทำการติดตั้งระบบเสียงแล้วก็มีโปรดักต์เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับโซโนสลิบาร์ในงานโปรเจกต์นี้นะครับก็บรรยากาศข้างในการติดตั้งแล้วก็ดีเทลจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันข้างในเลยครับไปโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่แจ็คนะครับซึ่งเป็นห้องหลักนะครับสำหรับที่มูอินแบงกอกนะครับซึ่งห้องนี้นะครับก่อนออกแบบนะครับเราได้รับโจทย์มาจากลูกค้านะครับห้องนี้นะครับต้องการแนวเพลงที่เป็น EDM นะครับมีการแดนซ์ปาร์ตี้กันคือใช้ระบบที่ต้องการเฮดรูมค่อนข้างสูงนะครับก่อนออกแบบนะครับเราได้measurement ห้องซึ่งห้องนี้มีหน้ากว้างขนาดประมาณ12 คูณ 20 เมตรนะครับจะทำยากนิดหน่อยตรงที่มีเพดานค่อนข้างสูงนะครับประมาณ7 เมตรถึง 8 เมตรเลยนะครับซึ่งหมายความว่าการที่จะมีเสียงสะท้อนจากเพดานหรือว่ามีอะคูสติกแบบรีเวิร์บที่ไม่พึงประสงค์นะครับมาจากเพดานจะส่งผลถึงการออกแบบระบบเราค่อนข้างเยอะนะครับเราจึงเลือกใช้เป็น IS Series นะครับจากอดัมสันส่วนตัวเมนนะครับเราเลือกใช้เป็น IS 10นะครับจำนวน12ใบนะครับห้อยอยู่ข้างละ6ซึ่งความสูงในการห้อยของไลอาเล่ในคลับนี้เนาะจะไม่สามารถแขวนสูงได้เยอะเท่ากับว่าถ้าเราแขวนสูงไปเรื่อยๆนะครับก็เสียงสะท้อนจากเพดานก็ค่อนข้างเยอะเราพยายามแขวนให้ได้ในระดับที่พอเหมาะเพื่อที่จะได้ให้ผู้คนได้ direct sound ที่แบบเหมาะสมนะครับแล้วก็คนข้างหน้าไม่รู้สึกเสียงดังจนเกินไปเนาะพูดง่ายๆคือเราพยายามเฉลี่ยความดังหรือว่าโทนเสียงนะครับให้เท่ากันทั่วทั้งห้องนะครับสำหรับซับวูฟเฟอร์ที่เราเลือกใช้นะครับเราเลือกใช้เป็น IS 219นะครับอยู่จำนวน6ใบนะครับการออกแบบซับวูฟเฟอร์นะครับเราไม่สามารถคาดการได้นะครับว่าเราจะมีเสียงสะท้อนจากผนังหรือว่าจากเพดานหรือว่าจากพื้นที่ไหนบ้างแล้วก็จะมี cancellation ของซับที่ไหนบ้างนะครับซึ่งดีไซน์แรกนะครับที่เราออกแบบสำหรับซับวูฟเฟอร์นะครับเราเจาะรูไว้ตรงเวทีนะครับทั้งหมดก็คือซับทั้งหมด6ใบนะครับทำ configuration เป็นซับอาร์เรย์นะครับคือวางเรียงกันอยู่ข้างหน้าเวทีทั้งหมดเลยทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะบีบมุมกระจายเสียงให้แคบลงมานะครับเพื่อที่จะลดเสียงสะท้อนจากด้านข้างจากผนังได้เยอะพอสมควรเนาะแต่ทีนี้ก็มีส่งผลนิดหน่อยนะครับต่อเพื่อนบ้านของเรานะครับเพราะว่าเราไม่ได้ cancellation ด้านหลังเนาะทีนี้ก็มีคอมเพลนจากด้านข้างว่าเสียงจาก subwoofer เนี่ยล้นไปถึงด้านล่างซึ่งเราได้ทำการจัดการทั้งหมดใหม่นะครับเรา measurement ว่าความถี่ไหนที่รั่วไปถึงด้านหลังของเพื่อนบ้านของเรานะครับแล้วก็เราจัดการด้วยการทำ configuration แบบใหม่เป็น N5 cardioid นะครับสำหรับ subwoofer ลบความถี่ประมาณ50 เฮิรตซ์ออกไปนะครับจากด้านหลังเวทีหลังจากที่เราแก้ configuration สำหรับ subwoofer เรียบร้อยแล้วก็ส่งผลแบบทำให้ข้างหน้าก็คือปาร์ตี้เต็มที่เลยนะครับเสียงไม่ออกไปด้านหลังแน่นอนสำหรับที่มูอินนะครับเรามี Super VIP นะครับที่อยู่ด้านบนแล้วก็อยู่ด้านหลัง DJ นะครับซึ่งบริเวณตรงนี้มันจะอยู่สูงกว่าผู้ชมปกติเนาะคนดูปกติจะอยู่ด้านล่างแต่ทีเนี้ยเราต้องขึ้นบันไดมาอยู่ข้างบนนะครับซึ่งเป็นระดับเดียวกับ DJ ไลน์อาร์เรย์ของเราไม่ได้ครอบคลุมถึงพื้นที่ของ Super VIP ด้านบนนะครับดังนั้นเราจึงมี IS 7PX นะครับจำนวน4ตัวนะครับที่ทำเป็น Backfill อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้ครอบคลุม Super VIP ของเรานะครับจุดเด่นของตัว IS 7PX ตัวนี้นะครับก็คือใช้ Amplifier แค่ช่องเดียวเนาะเขาจะมี Passive Crossover ด้านในตู้นะครับในส่วนของด้านหน้าของ DJ นะครับเรามี Front Fill นะครับที่เป็นซีรีส์ต่างไปนิดนึงนะครับเป็น Point Series นะครับก็คือมี Point 8นะครับจำนวน2ตัวสำหรับผู้ชมที่อยู่หน้า DJ เนาะเพราะว่าไลน์อาร์เรย์ของเราอาจจะครอบคลุมไม่ถึงตรงกลางบูธ DJ นะครับส่วนมอนิเตอร์ของ DJ นะครับเราใช้เป็น M12 นะครับจากอดัมสันเหมือนกันนะครับซึ่งก็วางอยู่บนบูธซ้ายขวาตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าต้องการความดังให้ DJ พอสมควรเนาะเวลาเขาเพอร์ฟอร์มอะไรตรงนี้ก็จะได้มีเฮดรูมที่เหลือๆนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับระบบของอดัมสันในแจ็คนะครับส่วนโปรเซสเซอร์หัวใจหลักของที่มูอินนะครับเราใช้เป็น Allen & Heath D-Live นะครับโดยใช้ DM0 นะครับเป็นตัว Mix Rack นะครับแล้วก็ Control Surface โดยใช้ 4,500 นะครับมูอินนะครับเราใช้แค่มิกเซอร์ตัวเดียวนะครับแต่คอนโทรลทั้งหมด3ห้องนะครับมีทั้งห้องที่ชื่อ Jack District แล้วก็ Living นะครับซึ่งทั้ง3ห้องนะครับ Connect กันผ่านโปรโตคอล Dante นะครับจาก Ordinate นะครับทั้งโซน District นะครับเรามีโปรเซสเซอร์หลักเป็น AHM16 ด้วยนะครับเพื่อที่จะรับสัญญาณจาก Allen & Heath D-Live ก็คือเราจะวางตัว D-Live นะครับไว้ใน Jackแล้วก็ส่งผ่านโปรโตคอล Dante ไปหา AHM16 ใช้ระบบเน็ตเวิร์กจากทาง Agora นะครับในการคอนโทรล Dante แล้วก็คอนโทรลเน็ตเวิร์กทุกๆอย่างเลยครับทำผ่าน Agora ทั้งหมดเลยเนาะ Connect ทุกระบบเข้าด้วยกันผ่าน Agora นะครับในโซน District นะครับจะเป็นโซนที่เป็นเหมือนโถงต้อนรับของคลับนะครับจริงๆก็แอบมี DJ เล็กๆอยู่นะครับอยู่ตรงมุมตรงบาร์นะครับก็ลำโพงที่ใช้ข้างนอกนะครับจะเป็น DB Technology นะครับเป็นรุ่น Opera นะครับแล้วก็ซับเป็นซับ618นะครับส่วนมิดไฮที่ใช้เป็น Opera 12นะครับ
คอนโทรลผ่านตัว AHM16 ทั้งหมดนะครับที่นี่นะครับเราสามารถส่งเสียงจากห้องทุกห้องนะครับ3ห้องสามารถส่งไปด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับสามารถสลับเสียงห้องแจ็คไป living ไป district ไปทุกที่นะครับได้เลยถ้าเราต้องการนะครับซึ่งนี่เป็นข้อดีนะครับในการใช้ Audio Network ในการคอนโทรลทุกๆอย่างเข้าด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับเรามีจอทัชสกรีนของ Allen & Heath นะครับเป็นรุ่น CC7 นะครับในที่นี้นะครับน่าจะใช้งานแตกต่างจากที่อื่นพอสมควรที่อื่นนะครับน่าจะใช้เป็นการสำหรับสลับเสียงเพิ่มวอลลุ่มลดวอลลุ่มหรือว่ามิวต์สัญญาณต่างๆนะครับเราใช้ CC7 นะครับเป็น monitoring ให้ DJ นะครับบางวันนะครับถ้า DJ เล่นความดังที่ดังเกินไปนะครับเกิดที่เป็น Sound Engineer นะครับเขาก็จะส่งสัญญาณมาผ่านทางจอ CC7 นะครับว่าคุณเล่นดังเกินไปแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาสามารถปรับไมค์เองได้ด้วยนะครับวอลลุ่มของไมโครโฟนเนาะผ่านทางทัชสกรีนตัวนี้นะครับก็น่าจะใช้งานสะดวกนะครับคิดว่าแบบถ้าเขาไม่ได้ยินเขาก็เพิ่มได้ด้วยตัวเองเลยนะครับสำหรับดันเต้นะครับเราแบ็กอัพไว้นะครับทั้ง primary secondary แล้วก็มีเป็นโปรโตคอล DX สำหรับ Allen & Heath นะครับซึ่งถ้าเกิดสายแลนเส้นใดเส้นหนึ่งดับไปนะครับก็จะสวิตช์เป็น secondary หรือว่าเป็น analog อัตโนมัตินะครับสำหรับที่นี่ก็หายห่วงนะครับสำหรับนักเต้นที่ปาร์ตี้อยู่นะครับคุณไม่ต้องกลัวว่าระบบจะดับตอนไหนนะครับเพราะว่าของเราได้สำรองไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ Hi, I'm Kevin. I'm one of the founders of Muin. Muin is actually a Korean branch, and we plan to bring it here to Bangkok, as it means dancing people is really something that we wanted to do. For myself, I've been around in Bangkok for more than 11 years. I think it's 12 years at the moment, and I never really had the experience in a club that is like punchy and that you feel that the sound is all around you and you really want to go party and dance. And actually I always think I want some club where you don't notice the sound, so it's like you just like it's an environment where you go into. And as Adamson was not used in Bangkok that much, especially in the nightclub, I thought this was a great choice. So I talked with all the specialists of Adamson. I went to listen, and it was just way different than what I heard before. That's a big reason why we choose Adamson. Actually, myself, I'm a lighting designer. I created a lot of clubs in Bangkok and in the rest of the world, lighting, visual-wise. For my own club, I want to do it myself, and I think my strong point is always that I want to create something unique, so an eye catcher. In this club, we choose to do LED matrix system. So we have the whole roof covered with these LED strips. It's more than 1.5 kilometer of LED strip, and they're all, the pixels are all like singly controlled. So for me, that was the eye catcher, and it was something never been done in Bangkok. I really wanted the people, when they come in and they, for example, take an Instagram story and you look at it, you say, oh, this is Muin. And I think we succeeded with that. I'm Gert, I'm sound engineer for Muin. Been here since the start, during construction, choosing the whole sound system in every room, deciding what's best for the club to make it like work perfectly. Adamson, yeah, they just, how to say, the bass is amazingly strong. The mids are also strong, but like super detailed, and the highs, it's powerful but smooth for every music. But basically for EDM in our club is just perfect. I didn't have that much experience with Allen & Heath before, just some analog boards in the past. But I'm amazed with the D-Live. It's just so flexible for everything. It's easy to use. It sounds amazing. Effects are amazing. EQ sounds perfectly compresses. Wow. And so yeah, very happy with Allen & Heath. Muin can always come and visit. Everybody is welcome. My experience that I want you to experience is like a unique night, a night that you will say to your friends like, hey, we need to go there. We really have to see this. I had a great, amazing experience. So please come, enjoy, have the night out.